ดีเว้ยอันนี้พอทับเห็นด้วยนะครับทดลองครับวันนี้วันที่ 29 มิถุนายนนะครับ เวลาเที่ยงอีก3 นาทีบ่ายโมงครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปแถวพระราม 2ถนนเอกชัยเพื่อที่จะไปส่งของนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์มาแล้วนะครับผมได้รับของมาแล้วครับคือว่าเขียนแค่บ้านเลขที่แล้วก็บางนานะครับ ไม่สามารถที่จะส่งมาถึงบ้านผมได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้มาแล้ว ได้ของมาแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับคุณสุภสรปะสุภักสรป่ะครับไม่แน่ใจครับได้ของมาแล้วนะครับผมไปเอาที่ไปรษณีย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับคือว่าบ้านเลขที่แล้วก็เขียนว่าซอยบางนาเขตบางนานะครับแล้วก็กรุงเทพนะครับคงจะไม่มาถึงหรอกครับเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องเลยนะครับVR บล็อกเหนียวแน่นหนึบบล็อกเห็นว่าอะไรครับเนี่ยส่งปกติแบบส่งเป็นปกติก็ได้มั้งวันเดียวก็ถึงนะครับตอนนะครับเวลาไปว่ายน้ำเราก็จะใส่นะครับไม่อยู่นะครับสรุปมันเหน็บอะไรไม่ได้เลยครับไม่ได้มันกดปุ่มหมดเลยอ่ะต้องให้ต่อ normalมันใส่ไม่ได้นะครับ
อีกนิดนึงถ้ามีคนรู้นะครับใช้วิธียังไงนะครับมาบอกผมด้วยสอนวิธีทำใช้ด้วยครับแล้วก็ถ้ามีแอปเจ๋งๆนะครับช่วยมาบอกด้วยครับแล้วก็ผมอยากใช้ iPod ครับเพราะว่ามือถือผมกะจะไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลยอยากใช้ iPod แต่ iPod น่าจะ นะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบายพี่ชายผมครับお前だけなんでそんなの飲んでんだよ俺のはどこだよ